ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้จะมาพรีเซนต์สัญญาณกันขโมยรุ่น Super Two Way ของ Tecno นะครับ TEXNO ครับจะมีโหมด2ตัวแต่เพื่อไม่ได้เสียเวลาผมได้ติดตั้งเรียบร้อยไปแล้วทีนี้จะมาพรีเซนต์การใช้งานนะครับ Tecno นะครับผมอันนี้ Yamaha NMAX รถแต่งไปเยอะครับรถแต่งครับรถสวยก็ฟังก์ชันทั่วๆไปนะครับผมตอนนี้ก็ปุ่มล็อกไฟเลี้ยวจะขึ้นนะครับล็อกนะครับไฮล็อกครับทั่วๆไปนะครับถ้าเรากดล็อกแล้วมีใครถูกรถหรือจะมาขโมยรถเซ็นเซอร์ก็จะทำงานทันทีร้อง15 วิร้อง4 วิครับร้อง4 วิเสียงดัง4 วิแล้วหยุดนะครับเข้าสเต็ปแรกแต่ถ้าภายในสเต็ปแรกภายใน15 วิมีการกระทบครั้งที่2ก็จะร้องเป็น15 วินะครับครับจะร้อง15 วิเลยนะครับระหว่างร้องนี่จะตัดระบบไฟทั้งหมดนะครับทีนะให้ลองดูนะครับถูกแล้วนะครับจะตัดไฟทั้งหมดไม่สามารถสตาร์ทได้ครับเปิดกุญแจก็ไม่ได้ครับสตาร์ทก็ไม่ได้นะครับทีนี้เรากลัวว่าเสียงมันดังจะหนวกหูคนอื่นเราสามารถเข้าระบบล็อกเงียบได้กดค้างไว้ครับประมาณ2 วิครับนี่ล็อกเงียบนะครับดูไฟเลี้ยวนะครับจะกระพริบล็อกเงียบครับครับล็อกเงียบถูกรถไม่ดังครับแต่จะมาดังที่ตัวดีโหมดแทนครับทั้งร้องทั้งสั่นนะครับแต่ตัวรถจะไม่มีเสียงออกจะมีแต่ไฟเลี้ยวกระพริบให้ดูครับแจ้งเตือนด้วยไฟเลี้ยวนะครับมีโหมด2 ตัวตัวนี้ Two Way นะครับตัวนี้ One Way ถ้าในกรณีไม่ว่าจะล็อกดังหรือล็อกเงียบมีการเปิดกุญแจผีต่อสายตรงหรือเหล็กตัวทีดังทันทีครับไม่ว่าอยู่ในโหมดล็อกเงียบนะครับดังวันนี้นะครับแล้วก็ไม่สามารถจะสตาร์ทรถได้ไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับตัดไฟทั้งระบบเลยนะครับผมครับทีนี้อีกระบบหนึ่งระบบสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับโดยไม่ได้เปิดกุญแจโดยไม่ต้องใช้กุญแจกด2 ทีนะครับสายฟ้าหน่วงครับหน่วงเพื่อให้ไฟเข้าระบบครบถ้วนก่อนแล้วถึงจะสตาร์ทนะครับไม่ต้องกำเบรกด้วยนะครับไม่ต้องกำเบรกไม่ต้องทำอะไรอีกทีนะครับดูที่หน้าไมค์สตาร์ทนะครับครับนิ่มมากครับอันนี้สามารถขี่ได้เลยนะครับขับขี่ได้เลยโดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับขับขี่ได้เลยครับดับเครื่องครับถ้าในกรณีเราลืมล็อกครับลืมล็อกนะครับอาจจะถูกกุญแจผีเหล็กตัวทีหรือต่อสายตรงเปิดรถแล้วก็สตาร์ทรถไประหว่างนี้ถ้าเราทราบเราเห็นทันนะครับกดใส่กุญแจเลยตัดระบบไฟทั้งหมดตัดไฟทั้งหมดครับแล้วก็ลองด้วยครับระหว่างนี้สตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับแล้วก็มาลองตัวดีโหมดแทนครับจะตัดไฟทั้งหมดเลยแล้วถ้าเราเป็นคนที่อาจจะรีบบางครั้งก็จะลืมเราก็สามารถตั้งระบบออโต้ล็อกไว้นะครับเดี๋ยวนะครับตั้งระบบออโต้ล็อกก็คือกดสายฟ้าว่าค้างไว้ประมาณ2 วิ
อันนี้คือยกเลิกฟังก์ชันออโต้ล็อกนะครับอีกทีนะครับตั้งฟังก์ชันออโต้ล็อกให้ทำงานครับทำงานแล้วนะครับทีนี้ไม่ว่าเราจะสตาร์ทด้วยรีโมทหรือสตาร์ทด้วยกุญแจดับเครื่องไปทำธุระลืมล็อกปกติแล้วเราสามารถล็อกได้เลยนะครับกดล็อกได้เลยแต่ตอนนี้เราลืมครับลืมตัวกล่องกลกันขโมยจะคอยให้เรา15 วิแล้วเรายังไม่ล็อกมันจะล็อกเองฮะล็อกไปแล้วเมื่อกี้ก็เหมือนกับเราล็อกถูกรถก็จะดังนะครับอีกทีนะครับถ้าเราเปิดกุญแจสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทดับเครื่องเราแทนที่จะล็อกแต่เราลืมตอนนี้เราลืมเราวางไว้เราไปแล้ว15 วิถ้าเราไม่ล็อกตัวรีโมทกล่องคอนโทรลจะล็อกตัวมันเองให้เราพร้อมไฟเลี้ยวกระพริบนะครับพริบไปแล้วแบบเดียวที่เราล็อกเลยครับอันนี้ใครล็อกนะครับถ้าเราไม่เอายกเลิกฟังก์ชันนี้หรือสมมุติเราจะต้องการใช้ฟังก์ชันออโต้ล็อกจะไปเติมน้ำมันจะล้างรถคือไม่ให้รถมันล็อกกดปุ่มที่2ค้างไว้จะดัง3 ทีระหว่างนี้รถจะไม่มีการล็อกจนกว่าจะมีการเปิดสวิตช์กุญแจสตาร์ทเพื่อรีเซ็ตออโต้ล็อกเริ่มทำงานใหม่นะครับแล้วก็รุ่นนี้ซูเปอร์ทูเวย์นี้ที่ติดตั้งไปนี้จะมีระบบแบตเตอรี่สำรองเพื่อป้องกันการตัดระบบไฟหรือช็อตไฟเลี้ยวเพื่อทำลายสัญญาณการขโมยนะครับถ้ากล่องคอนโทรลไม่มีไฟเลี้ยงเมื่อไหร่ก็จะวิ่งไปหาแบตเตอรี่สำรองทันทีทำงานได้ทุกฟังก์ชันปกติหมดนะครับแล้วก็รีโมทมี2ตัวนะครับตัวนี้เป็นทูเวย์ตัวนี้เป็นวันเวย์กันน้ำ100%รีโมทเสียรีโมทหายสามารถซื้อเฉพาะตัวรีโมทได้นะครับไม่ต้องซื้อยกชุดครับผมถ้าสมมุติเราล็อกรถแล้วล็อกปกตินะครับล็อกดังล็อกดังนะครับถ้ามีใครมาถูกรถหรือจะมาขโมยรถนะหรือไปถูกตรงไหนเซ็นเซอร์มันจับสัญญาณสั่นสะเทือนได้จะลองสเต็ปแรกคือ4 วิพร้อมไฟเลี้ยวกระพริบหยุดแล้วครับ4 วิ4 วิหยุดแล้วแต่ถ้ามันหยุดแล้วภายใน15 วินะครับมีการขยับครั้งที่2จะร้องเป็น15 วิเลยเดี๋ยวนะครับ15 วิเลยมันจะร้องเป็นหลายเสียงนะครับเป็นหลายเสียงเลยเป็นหลายเสียงแล้วก็หยุดนะครับแล้วก็จะหยุดอีกทีหนึ่งแล้วก็จะหยุดคลายล็อกออกไปครับแล้วปุ่มที่3นะครับเมื่อกี้ลืมพูดไปโทษทีปุ่มที่3เป็นปุ่มฉุกเฉินกดแล้วดังพร้อมไฟเลี้ยวกระพริบระหว่างที่รถวิ่งหรืออะไรก็ได้ครับอาจจะฉุกเฉินขอทางครับตอนนี้เราสมมติเราขี่อยู่ปุ่มที่3นะครับเป็นปุ่มฉุกเฉินขอทางรถไม่ดับนะครับรถไม่ดับไฟเลี้ยวขึ้นขอทางสวนเลนหรืออะไรก็แล้วแต่ขึ้นฟุตบาทนะครับฉุกเฉินรถไม่ดับนะครับหรือว่าจะเข้าซอยถูกคนจะยำเราอะไรเงี้ยสามารถกดแล้วขอทางหนีเพ่นเลยครับรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อเทคโนได้นะครับขอบคุณครับ